สวัสดีค่ะต่อเนื่องจากการวาดเกล็ดและรันเนอร์ด้วยตัวเองไปแล้ววันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องการสร้างระบบหล่อเย็นหรือท่อคูลิ่งจากการวาดเส้นกันนะคะหลังจากที่เราทำการสร้างชิ้นงานรันเนอร์และเมลอินเน็ตเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการสร้างระบบคูลิ่งโดยจะเริ่มที่การสร้างแม่พิมพ์โดยการคลิกที่ฟังก์ชัน Mobate ซึ่งซอฟต์แวร์จะทำการจำลองแม่พิมพ์ขึ้นมาเราสามารถกำหนดทิศทางการเปิดปิดของแม่พิมพ์ได้โดยที่เส้นสีแดงจะแสดงถึง Parting Line ให้สังเกตตรงลูกศรตรงมุมนะคะจะเป็นการบอกทิศทางในการปิดแม่พิมพ์สำหรับแถบทางด้านซ้ายเราสามารถปรับขนาดของแม่พิมพ์ได้ด้วยค่ะสามารถคลิกเพิ่มหรือลดตรงนี้หรือถ้าจะกลับไปที่ขนาดตั้งต้นสามารถคลิก Default ได้หลังจากที่ปรับขนาดได้ตามที่ต้องการแล้วกดเครื่องหมายถูกสีเขียวเพื่อยืนยันการสร้าง Mobate ค่ะจากนั้นจะไปสู่ขั้นตอนการสร้างท่อคูลิ่งโดยการคลิกที่ฟังก์ชัน Cooling Channel ในแถบด้านบนซอฟต์แวร์จะทำการสร้างท่อคูลิ่งแบบท่อตรงให้ในเคสนี้จะมี4ท่อปรากฏขึ้นมาและในแถบด้านซ้ายเราสามารถปรับการตั้งค่าของท่อคูลิ่งได้อย่างแรกคือการปรับแกนหรือทิศทางในการวางท่อคูลิ่งซึ่งข้อควรระวังในการวางท่อก็คือไม่ควรวางท่อคูลิ่งทับกันกับชิ้นงานและรันเนอร์รวมถึงการมีตำแหน่งที่ใกล้กันมากจนเกินไปการตั้งค่าถัดไปจะเป็นการปรับขนาดต่างๆค่าแรก D คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อคูลิ่งส่วน N คือจำนวนของท่อในแต่ละฝั่งซึ่งถ้าเราปรับเป็น4หมายความว่าจะมีท่อคูลิ่ง4ท่อในแต่ละฝั่งถัดมา C จะเป็นระยะห่างของแต่ละท่อในฝั่งเดียวกันอย่างเช่นปรับค่าเป็น40ก็จะหมายความว่าในแต่ละท่อมีระยะห่างกัน40มิลลิเมตรส่วน H เป็นความสูงของท่อในแต่ละฝั่งเราปรับเป็น30ระยะความสูงก็จะเป็น30มิลลิเมตรค่ะจากนั้นคลิกที่ลูกศรเพื่อไปยังหน้าถัดไปจะเป็นการตั้งค่าแบบ Advanced เราสามารถวาดท่อประเภทต่างๆเพิ่มเติมได้โดยเราติ๊กที่ Connect Operation และเลือก Use Host ซอฟต์แวร์จะทำการสร้างสายยางที่เชื่อมต่อท่อคูลิ่งแต่ละท่อขึ้นมาซึ่งเราจะทำการสาธิตการวาดโฮสต์ขึ้นมาเองนะคะโดยให้กดออกไปก่อนหลังจากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียวด้านบนเพื่อออกจากคำสั่งนี้โดยปกติแล้วถ้าเราใช้คำสั่ง Cooling Channel Wizard ซอฟต์แวร์จะทำการสร้าง Inlet Outlet มาให้โดยลูกศรสีน้ำเงินหมายถึงทางเข้าของน้ำหล่อเย็นและสีฟ้าเป็นทางออกค่ะในกรณีที่เราต้องการคูลิ่งในรูปแบบอื่นๆสามารถสร้างได้โดยเลือกที่แท็บ Tool และถ้าเราต้องการสร้างโฮสต์จะใช้ฟังก์ชัน Bridge Curve เราสามารถเลือกที่ท่อที่1และ2ที่เราต้องการสร้างโฮสต์ซอฟต์แวร์จะทำการสร้างเส้นโค้งขึ้นมาระหว่าง2ท่อที่เราเลือกจากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่เส้นนั้นและเลือกเป็น Cooling Channel เลือก Type เป็น Hostและถ้าเราต้องการสร้างเพิ่มก็สามารถเลือกบิดเคิร์ฟและท่อ2ท่อเช่นเดิมก็จะได้เส้นโค้งขึ้นมาแต่ต้องระวังเช่นกันนะคะเพราะเราจะต้องทำการลบเอาท์เล็ตที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้โดยทำการซ่อนโฮสต์ไปก่อนจะเห็นลูกศรที่ปลายท่อและทำการลบออกและต้องปรับทางเข้าออกใหม่เนื่องจากเรามีโฮสต์อยู่ต้องทำการลบทางเข้าออก1จุดและกำหนด Outlet ด้วยคำสั่ง Add Outlet ในแถบ Model และท่ออีกแบบที่เราสามารถสร้างได้ก็คือแบบ Buffer และ Bumper ในแถบ Tool เราจะใช้คำสั่ง Line เพื่อสร้างเส้นที่ตรงกลางของท่อ Cooling ที่เรามีอยู่อาจจะใช้เป็น For Window เพื่อช่วยในการหาจุด Reference และทำการลากขึ้นไปด้านบนและพิมพ์เลข30เพื่อให้ได้ความยาวเส้น30มิลลิเมตรแล้วคลิกเพื่อวางเส้นทำเช่นเดียวกันในอีกท่อหลังจากนั้นเลือกที่เส้นทั้ง2และคลิกฟังก์ชัน Attribute ในแถบ Model และเลือกเป็น Cooling Channel และเลือก Type เป็น Buffer ซึ่งท่อ Buffer จะเป็นการไหลแบบเข้ามาในท่อตรงปกติและไหลขึ้นด้านบนและออกไปอีกทางหนึ่งซึ่งจะเหมาะกับบริเวณที่แคบของชิ้นงานและเรายังสามารถปรับขนาดของแผ่นกั้นข้างในท่อได้เช่นกันค่ะถ้าเราต้องการย้ายหรือ Copy ท่อ Cooling สามารถกดไปที่แท็บ Tool ได้เหมือนเดิมและถ้าต้องการย้ายท่อ Cooling ตรงนี้ให้เลือกที่ท่อที่ต้องการย้ายและใช้คำสั่ง Move จากนั้นเลือก Reference ที่ท่อนั้นและเลื่อนไปในตำแหน่งที่ต้องการและคลิกเพื่อวางท่อ
หรือในกรณีที่ต้องการ Copy ท่อเช่นเดียวกันเราจะเลือกที่ท่อที่ต้องการและใช้คำสั่ง Copy จากนั้นเลือก Reference ที่ท่อนั้นและเลื่อนไปในตำแหน่งที่ต้องการและคลิกเพื่อวางท่อตอนนี้เราจะลบออกก่อนนะคะหลังจากที่ทำการสร้างท่อ Cooling เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องใช้ฟังก์ชัน Check Cooling System ของซอฟต์แวร์เพื่อทำการเช็คว่าระบบ Cooling ที่เราวาดสามารถใช้ได้หรือไม่ท่อ Cooling ใกล้กับชิ้นงานหรือ Runner มากเกินไปหรือเปล่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นซอฟต์แวร์จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาแต่ถ้าสามารถใช้ได้แล้วจะขึ้นโอเคตรงบริเวณมุมล่างซ้ายเท่านี้ก็จะเสร็จในขั้นตอนการสร้างระบบ Cooling จากเส้นเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนถัดจากนี้สามารถทำการสร้างเมดและรันได้เลยในวิดีโอถัดไปเราจะมาพูดถึงการอ่านผลการวิเคราะห์ต่างๆที่ได้จากการรันผลซิมูเลชันสามารถติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ We are Moldex 3D 2020 Beyond Simulation.